เข้าแถวหน้าเสาธงใช่ไหมตอนประถมแล้วเขาก็จะมาบอกว่าวันนี้เราจะมีการพับนกการให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้เพราะว่าตอนนั้นเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่แต่ว่าตอนนั้นเราค่อนข้างเด็กมากประถมมาเราก็ไม่ได้เข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดจำได้ว่ามีเพลงของ D2B ของที่พี่แดนร้องแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากแต่ก็มันมีคำหนึ่งที่เขาพูดกันคือว่าพับนกกระดาษไปสร้างสันติภาพสร้างความสงบเพื่อคนไทยที่นั่นแต่เขาไม่ใช้คำว่าคนมุสลิมกระดาษเห็นกระดาษบางคนก็ปลิวไปหมดไม่ถึงบ้านเลยบางคนเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรปล่อยเพ เป็น ราะ อะ อะไร ไร นี่เขาปล่อยนี่เบอร์ไม่รู้ที่เรานี่ มันมีการประชาสัมพันธ์แหละว่าจะมีแบบเครื่องบินมาแบบปล่อยนกกระดาษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะให้แบบประชาชนอ่ะไปก็คือไปเก็บนกเนาะแล้วก็เอาไปแลกข้าวสารไข่นมคนพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กอ่ะแบบตื่นเต้นที่วิ่งไปเก็บเพราะว่ามันมีการบอกว่าถ้าสมมติว่าไปเก็บนกที่ได้ลายเซ็นคุณทักษิณอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกคนจะได้เงิน1 ล้านแต่ว่าเราแค่ตื่นเต้นเพราะว่าฮอแบบมันแบบบินใกล้มากไงแล้วก็แบบมันก็โปรยเยอะอะไรเงี้ยแล้วเราแค่ไปเก็บก็คือได้นกของคนอีสานก็เขาเขียนให้กำลังใจเนาะแล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วเราก็โทรไปขอบคุณเขาก็ถือเป็นโมเมนต์ดีๆของณวันนั้นเนาะข้อความหลายข้อความอาจจะเป็นข้อความที่ดีให้กำลังใจแต่หลายข้อความเป็นข้อความที่ตีตาคนที่นี่ว่าคนที่นี่คือพวกโจรเกิดเหตุสร้างสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะทั้งการลอบวางเพลิงแล้วก็ลอบวางระเบิดเกือบ40จุดเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะซึ่งส่งผลทำให้ทรัพย์สิน47ตอนนั้นผมเป็นนักศึกษาแล้วก็ ความสนใจแรกเริ่มเลยก็คือแน่นอนสถานการณ์ทางการเมืองที่มันมีความรุนแรงเหตุการณ์ปล้นปืน4 มกรานะครับที่ค่ายปีเหลงเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสสิ่งหนึ่งมันมีความต่อเนื่องทางการเมืองก็คือว่าหลังจากเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นโดยเฉพาะการปล้นปืนเนี่ยมันเป็นที่ฮือฮามากเพราะว่าค่ายทหารนะครับถูกปล้นซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับไม่นานหลังจากนั้นคุณทักษิณได้ประกาศกฎอัยการศึกในกฎหมายของมันเนี่ยก็คือให้อำนาจเต็มกับทหารในการที่จะปฏิบัติหน้าที่เป้าหมายเพื่อรักษาความสงบในพื้นที่แต่กฎหมายแบบนี้ก็ไปละเมิดผู้คนช่วงนั้นมีการตรวจคนเยอะมากแล้วก็มีทนายสมชายนะครับก็รณรงค์ให้ยกเลิกกฎอัยการศึกมันต้องใช้ 50,000 รายชื่อแกก็มาขอให้พวกเราเนี่ยล่ารายชื่อตอนสมัยมันไม่มีดิจิทัลนะก็คือจะต้องกรอกข้อมูลแล้วก็ต้องเอาบัตรประชาชนไปถ่ายร้านเอกสารแล้วก็เซ็นกำกับแต่หลังจากนั้นสัก1 อาทิตย์กว่าแกก็ไปบรรยายที่กรุงเทพแล้วก็วันที่12 มีนาแกก็ถูกอุ้มหายที่รามคำแหงนะครับพวกเราก็ตกใจเรายังเด็กมากเราก็กลัวเพราะว่าเอกสารมันอยู่ที่เราหลังจากนั้นไม่นานเราก็เริ่มเก็บข้อมูลคนหายก่อนว่าใครหายจังหวัดนราธิวาสตอนนั้นก็มีเรื่องโจรนินจาอะไรต่างๆนะครับเกิดขึ้นอีกเดือนถัดมานะครับก็28 เมษายนที่เราเข้าใจกันสั้นๆว่าเหตุการณ์กือเซะที่ยิงถล่มที่มัสยิดกือเซะแล้วก็เหตุการณ์ที่สะบ้าย้อยหรือกงปีนังหรือที่ต่างๆเนี่ยครับก็มีผู้เสียชีวิต108 ศพเยอะมากแต่นั่นเป็นการปะทะระหว่างผู้ที่เรียกว่าผู้ที่ก่อการกับเจ้าหน้าที่รัฐเราก็สงสัยทำไมคนเหล่านี้ถึงต้องสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐก็ไปเยี่ยมเยียน108 ศพไปเก็บรูปต่างๆประวัติพวกเขาสิ่งหนึ่งที่ระหว่างนั้นเราก็เห็นแล้วว่ามันมีความน่ากลัวเกิดขึ้นมีเหตุการณ์ความรุนแรงตลอดบางทีเราไปเก็บข้อมูลก็มีเห็นกำลังขับรถมันก็มีคนถูกยิงอะไรเงี้ยกรณีอย่างอยู่ดีๆมีคนมาค้นบ้านเรานอนอยู่ดีๆกลางคืนไม่รู้เป็นใครมาใส่โม่งหมดเราจะรู้สึกยังไงเรารู้สึกไม่ปลอดภัยมันอยู่ภายใต้ของพรก.สถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยทหารมีสิทธิ์อย่างเต็มที่ที่จะเอาตัวไปในค่ายก่อนไปตรวจสอบเมื่อวันที่ 25 ตุลาก็เป็นเหตุการณ์ใหญ่ทำให้คนทั่วโลกสนใจโดยเฉพาะการสลายการชุมนุมในเหตุการณ์ตากใบตอนนั้นแม่ไปทำนากับลูกปีเป็ดลูกว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าที่กูลุกพอไม่ถึงกูลุกเขาเห็นคนเยอะที่3 แยกนะ3 แยกกูลุกนะเขาไปด้วย
หลังจากนั้นประมาณตีสิบได้ยินเสียงปืนที่ตักใบทำไมพวกนี้ยังไม่กลับมาอีกนี่เพราะบางคนบอกว่าเขาไปขึ้นรถแล้วไปทางปัตตานีนะพอกลางคืนนั้นบางคนบอกว่าหลายคนแล้วเอาไปตรงโน้นเสียชีวิตมั่งไม่เสียมั่งได้ยินข่าวว่ามีการสลายการชุมนุมประมาณบ่าย3 โมงบ่าย2 โมงประมาณนั้นถึงได้ทราบว่าพี่ชายนั้นเสียชีวิตน่าจะบนรถแต่ว่าตามลำตัวก็มีการถูกยิง2 ที่สำหรับพี่ชายสำหรับผมไม่ได้ไปหาด้วยตัวเอง แต่ว่าตอนนั้นก็เล็กๆอยู่ประมาณวัยรุ่นอยู่แต่ว่าแม่นี่จะไปหาที่สพ.หนองจิกไปรับศพกับผู้ใหญ่บ้านไม่เฉพาะผมที่กล้าพูดเรื่องเหตุการณ์ตักใบแต่ว่าประชาชนคนอื่นก็มีความกล้ามากขึ้นในการช่วยการพูดความจริงเพื่อหาความยุติธรรมแม้ว่าอายุความมันจะหมดไปแต่ว่าความเจ็บปวดความรู้สึกของญาติมันไม่มีอายุความเลยมันไม่มีอายุความ อย่างที่เราทราบข้อมูลใช่ไหมเรื่องตักใบคือคนเสียชีวิตนะครับ70 กว่าคนอยู่ภายใต้การดูแลของทหารใช่ไหมครับก็มีนักวิชาการส่วนหนึ่งก็ไปเข้าพบคุณทักษิณแล้วก็เสนอให้ตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อความสมานฉันท์แห่งชาติแต่ระหว่างนั้นก็มีไอเดียก็คือให้มีการพับนกเพื่อให้สังคมไทยเนี่ยให้กำลังใจกับคนในทางภาคใต้แล้วก็รวบรวมแล้วก็มาโปรยในพื้นที่ผมก็ตกใจนะที่นี้เราคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ฉะนั้นเองเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมในความหมายที่เราเห็นอนุสาวรีย์นกที่จังหวัดนราธิวาสอันนั้นมันเป็นผลมาจากการโปรยนกไอ้นกสาวรีพวกนี้แหละมาหลอกลวงเหมือนหลอกให้ประชาชนเชื่อว่าคนทั้งประเทศห่วงใยพวกคุณนะแต่จริงๆแล้วรัฐบาลไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็เพียงแค่เอากฎหมายกฎอัยการศึกกฎหมายหลายฉบับพวกนี้มาวางที่3 จังหวัดแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรมันจะช่วยได้เหรอ มันเห็นถึงความพยายามของรัฐบาลในมิติของภาพใหญ่คนที่มีอำนาจรัฐก็พยายามที่จะให้สังคมไทยเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ในภาคใต้เพราะตอนนั้นทุกคนพับกันเต็มเลยนะหยุดโรงเรียนกันด้วยนะครับทำกันแล้วก็เก็บแล้วก็ส่งรถเครื่องบินทหารใช่ไหมก็มาโปรยผมคิดว่านั่นกำลังจะบอกกับเราว่าในสถานการณ์ตอนนั้นรัฐบาลเอาไม่อยู่แล้วไม่รู้จะทำยังไงในหมู่บ้านผมมีการพบใบปลิวต่อว่าไอ้พวกนี้ฆ่าคนไทยเอาลูกหลานตัวเองมาแต่งงานกับคนชาวพุทธแล้วก็พยายามจะมาสร้างมัสยิดถูกปลูกฝังว่าอย่าให้เขามาเอาดินแดนของเราไปเราต้องสร้างความสามัคคีของเรากลับคืนมาอะไรแบบนี้สถานการณ์ภาคใต้เนี่ยมีเราจะต้องเสียดินแดนพระถูกปาดคอนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ระเบิดอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องช่วยปกป้องผมคิดว่านี่คือเป็นการสร้างโพรพาแกนดาเพื่อให้ความชอบธรรมกับทหารที่ยังอยู่ในพื้นที่ผมคิดว่ามันเติมเต็มอุดมการณ์แบบชาตินิยมไม่พูดภาษาไทยบ้างพวกอะไรต่างๆใช่ไหมจำได้ว่าช่วงที่ตัวเองต้องไปฝึกงานที่กรุงเทพเขามีความรู้สึกว่าแบบเอาคนนั่นละเอาคน3 จังหวัดเหรอคือเขาก็จะเป็นภาพเหมารวมเลยว่าคน3 จังหวัดคือคนที่แบบชอบความรุนแรงแล้วก็เป็นพื้นที่น่ากลัวอะไรเงี้ยช่วงหนึ่งมันเป็นอิสลามโมโฟเบียด้วยแหละมันเป็นกระแสที่แบบเกลียดกลัวอิสลามแล้วประกอบกับพื้นที่3 จังหวัดมันเป็นพื้นที่แบบคนที่ต่างกับทุกภาคของประเทศไทยที่ใส่ผ้าคลุมแล้วนับถือศาสนาอิสลามเราว่าคนในพื้นที่ก็เลยถูกผลักเป็นอื่นแบบอ๋อนี่ไม่ใช่คนไทยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราเป็นคนไทยแหละพื้นที่นี่ก็เป็นพื้นที่ของประเทศไทยอะไรเงี้ยเราแค่นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้นแล้วก็เป็นคนมาลายูในแบบพื้นที่ชายแดนใต้เท่านั้นคือเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งแหละผมเป็นคนมาลายูพี่การใส่ผ้าสรงใส่ชุดมาลายูไม่รู้สิในสายตาทหารสายตารัฐเขาอาจมองว่าพวกผมเป็นหัวรุนแรงปะมึงใส่สรงในช่วงรายาอิดิลฟิตรีพี่จัดกิจกรรมปกติแหละเอาเยาวชนทั่วทุก3 จังหวัดมารวมตัวกันในการเดินทางไปที่สายบุรีไม่ได้เขาก็สกัดพี่
ารณ์ที่เห็นแบบผู้ชายใส่ผ้าสโลงปุ๊บใส่หมวกกระปิยอปุ๊บก็ต้องมองว่าเขาเป็นโจรอ่ะคือมันไม่ใช่ไงเราต้องมานั่งขอดูบัตรประชาชนด้วยนะแม้แต่พี่ที่เป็นผู้หญิงอ่ะยังโดนตำรวจขอถ่ายบัตรประชาชนกับรถเลยด่านที่มีอยู่1,000 กว่าด่านที่เกือบ 2,000 ด่านในแบบพื้นที่3 จังหวัดบางทีก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้านะพอเกิดเหตุการณ์ที่ไหนปุ๊บอ่ะคุณเพิ่งจะขยันมาตรวจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งด่านมันมีเยอะมากแต่เหตุการณ์ในพื้นที่ก็ยังมีอยู่อ่ะ ต้องอย่าลืมว่าคนพุทธคนกลุ่มน้อยในพื้นที่หลายส่วนก็ถูกไปเป็นเครื่องมือให้กับหน่วยงานของรัฐเหมือนกันนะครับเช่นกรณีทหารไปตั้งค่ายในวัดแล้วก็มีการพูดถึงคนพุทธเนี่ยเราจะไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วโดนขับไล่โดนอะไรต่างๆเนี่ยไอ้มิติแบบเนี้ยมันสร้างความกลัวให้พวกเราต้องปกป้องผมคิดว่าปัญหาภาคใต้เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องศาสนาแต่หลายคนลากทำให้ความจริงเรื่องภาคใต้เนี่ยเท่ากับปัญหาเรื่องศาสนาแต่ภาคใต้มันเป็นปัญหาเรื่องความชอบธรรมของรัฐต่างหากที่มาปกครองคนที่นี่มองในทางรัฐศาสตร์นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าทำไมเหตุการณ์มันทำไมเกิดความรุนแรงแบบเนี้ยเหมือนเหตุการณ์ไอ้ปาเย่พี่มีคนในหมู่บ้านไปอาศัยที่อาปาเย่แล้วก็โดนยิงที่เจ้าหน้าที่ทหารเป็นทหารยิงในมัสยิดอยู่ดีๆคนละหมาดเนี่ยคนละหมาดปกติแล้วก็มีทหารที่ไหนไม่รู้ยิงเสียชีวิตหลายคนเลยแล้วก็เกิดข้อสงสัยมาตลอดทำไมต้องอยู่แบบนี้คือเราเคยเห็นเมืองนราธิวาสที่แบบเคยใช้ชีวิตกันปกติอะแต่พอหลังจากวันนั้นประมาณ6 โมงเย็นของทุกวันอะก็คือในเมืองจะเงียบเลยแม้แต่หน้าบ้านเราเองคือเราก็จะปิดประตูอะเหมือนแบบทุกคนกลัวเพราะช่วงนั้นแบบมันก็จะมีแบบเป็นโจรนินจาเนาะยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยยอมรับว่าณวันนั้นอะพอเราเห็นคนที่ใส่แบบชุดแบบโต๊ะสีขาววันคือเราก็จะกลัวอะไรก็กลัวทหารมาเมื่อก่อนนี้เขาเดินกลางคืนกลางวันจริงๆอ่ะในสถานการณ์ที่มันเกิดอ่ะมันเหมือนจะเกิดเป็นปกตินะแต่ว่าคนในพื้นที่ยังไงเขาก็ไม่ชินหรอกแต่แค่เขาต้องใช้ชีวิตต่อไปแค่นั้นเองเหมือนว่าเขาผ่านจุดความกลัวณวันนั้นมาแล้วอ่ะอ๋อเกิดเหตุเหรอเสียชีวิตกี่คนหรออะไรอย่างเงี้ยก็ยังต้องใช้ชีวิตต่อคือจะทำยังไงเพราะที่นี่ก็เป็นบ้านของเขาไงแล้วใช่เขาไปอยู่ที่ไหนล่ะตอนนี้สอนลูกศิษย์ที่เกิดปี 2547 เกิดมาก็พร้อมเหตุการณ์เลยเขาก็ตั้งคำถามว่าสิ่งเหล่านี้ทำไมต้องเกิดเฉพาะที่บ้านเขาสังคมไทยตอบได้ไหมตั้งคำถามอาจารย์ทำไมรัฐถึงจับ BRN ไม่ได้รัฐถึงไม่สามารถคุยกับ BRN ได้กลุ่มติดอาวุธแล้วมีข้อเสนอยังไงอะผมคิดว่าที่ to be fair เราไม่ควรจะวิจารณ์กับรัฐอย่างเดียวแล้ววิจารณ์กับคนที่ติดอาวุธด้วยก็เลยกลับไปสู่หลักคิดที่สำคัญมันต้องเปิดบรรยากาศให้พื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนได้พูดหลายคนพูดบอกว่าอยากจะแบ่งแยกดินแดนอยากจะมีแต่ละแต่อย่าลืมนะครับมีกลุ่มอีกฝ่ายอีกหลายๆคนก็บอกว่าอ้าวแล้วคุณแบ่งแยกไปทำไมแล้วมีข้อเสนออะไรแล้วคุณต้องการอะไรและอนาคตมันยังไงคุณอยู่กับโลกนี้ยังไงตอนนี้มันดูเหมือนว่าเสียงที่ใหญ่ที่สุดเสียงของรัฐกับเสียงของคนที่ติดอาวุธแต่เสียงของคนที่กลางๆมันหายไปอ่ะผมอยู่ในบริบทในพื้นที่มีเหตุการณ์ระเบิดความรุนแรงแล้วการแก้ไขของมันคืออะไรรัฐไทยกับกระบวนการแบ่งแยกดินแดนคือ BRN นะพี่มันใช้กำลังตลอดคนที่ได้รับผลกระทบอ่ะบางครั้งก็มีประชาชนมันเป็นบาดแผลคน3 จังหวัดอ่ะคนประชาชนทั่วไปถูกระเบิดเขาเกี่ยวอะไรด้วยสำหรับรัฐบาลอาจจะคิดว่าเหตุการณ์ตักใบหลังจากที่อายุความจบหมดอายุความไปแล้วอาจจะจบแต่ผมว่าสำหรับประชาชนโดยรวมถ้าเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมามันไม่มีคำว่าจบอย่างสวยงามแม้ว่าท่านจะจ่ายเยียวยาอะไรมาพูดมาอะไรก็ตามมันไม่เท่ากับสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นแก่ญาติผู้เสียชีวิตเราเข้าใจอยู่แล้วในการยื่นฟ้องดังกล่าวว่าเพราะเราเป็นประชาชนธรรมดาไปฟ้องเจ้าหน้าที่ของรัฐสำหรับคน3 จังหวัดเขาเป็นญาติกันเป็นศาสนาเดียวกันมีความรู้สึกเหมือนกับถ้าคุณไปทำครอบครัวของเขาก็มีความเจ็บปวดเหมือนกันผมว่ามันไม่จบ20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับสังคมที่เนี่ยผมคิดว่ามันทิ้งเรื่องบาดแผลเราใช้วิธีการ
มาตรการทางการอาหารมาตรการความแรงจัดการกับผู้คนที่เห็นต่างเนี่ยจากรัฐเนี่ยสำคัญเลยมันไม่สำเร็จต้องตอบได้แล้วว่า 20 ปีเนี่ยเราไม่สำเร็จเราผลิตซ้ำอยู่ตลอดสังคมไทยได้ใช้ทรัพยากรอย่างมหาศาลเลยทั้งงบประมาณทั้งคนชีวิตผู้คนต่างๆเพื่อที่จะในการจัดการปัญหาภาคใต้นะครับมรดกความเข้าใจผิดต่อผู้คนในพื้นที่เนี่ยมันทำให้เห็นแล้วว่ามันสูญเสียทรัพยากรสูญเสียเวลาไปเยอะมากพูดได้ถึงที่สุดเราแทนที่จะใช้กำลังเงินต่างๆเนี่ยไปเรื่องการทหารเราไม่ใช้กำลังมากพอกับพัฒนาผู้คนที่นี่แต่เราแช่แข็งปัญหาภาคใต้ไว้กับสังคมไทยนานไปแล้ว2 ทศวรรษที่ผ่านมา